ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระเจริญในธรรมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านขอต้อนรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระอธิการนิรุตนิติสาโรเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมผลิตรายการอยู่ที่วัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยและได้รับโอกาสนำรายการนี้สู่สายตาสาธุชนโดยสถานีโทรทัศน์ดีทีวีช่องสถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตยของคณะสงฆ์และนอกจากนั้นยังได้นำรายการออกทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาหลายคลื่นความถี่ในกำกับของมหาเถรสมาคมวันนี้อาตมาได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยถวายความเคารพท่านพระอาจารย์พระครูศรีธีรพรเจ้าคณะอำเภอภูเรืออีกวาระหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้นำเรื่องราวต่างๆมาพูดคุยกันในรายการนี้ก็เดี๋ยวต้องถวายความเคารพท่านพระอาจารย์ก่อนนมัสการครับครับผมนิมนต์ได้ทักทายสาธุชนครับขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระเจริญพรท่านสาธุชนผู้กำลังให้จิตติดตามรับฟังอยู่ทางสื่อโทรทัศน์บางทีเราจัดรายการแต่วิทยุเนาะครับบางทีมันก็หลงเหมือนกันเสียงธรรมถ้ำผาหม้อนี่จัดวิทยุมา10 ปีครับ10 กว่าปีแล้วตอนนี้ก็ขึ้นปีที่11แล้วแต่ว่าเพิ่งจะได้ออกทีวีก็ด้วยความเมตตาของท่านผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ดีทีวีแล้วเขาก็ถามว่ารายการของวัดป่าจริยธรรมจะใช้ชื่อรายการว่าอะไรดีเบื้องต้นผมก็ตะเวนไปในที่ต่างๆแล้วก็นำเรื่องราวของพระในวัดหรือว่าที่ต่างๆนั่นแหละนำไปออกเลยใช้ชื่อว่าจริยธรรมสัญจรครับสัปดาห์หนึ่งก็จะไปออกครั้งหนึ่งช่วงวันศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงถึงบ่าย 4 โมงแล้วก็ไปออกท่านเมตตาให้ไปออกช่วงวันเสาร์ด้วยช่วงเวลา10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาช่วงเช้าครับช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะทีนี้ตอนหลังมาก็ได้พูดคุยเรื่องธรรมะนำเรื่องราวบางทีเรามาเจอกันก็มานั่งพูดคุยกันเรื่องธรรมะเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่การเป็นไปของสังคมธรรมะที่จะเอามาใช้ในยุคปัจจุบันนี้กับสังคมการเป็นอยู่ของชาวบ้านการเป็นอยู่ของพระเจ้าพระสงฆ์ผมก็เลยเอาเสียงธรรมถ้ำผาหม้อเนี่ยมาใช้เป็นชื่อรายการอีกครับก็เลยโยมก็ไม่ต้องสับสนแล้วนะถ้าเกิดผลิตออกจากวัดป่าจริยธรรมก็คือ2 รายการนี่แหละครับเสียงธรรมถ้ำผาหม้อเองก็ดีจริยธรรมสัญจรเองก็ดีเป็นรายการที่ผลิตโดยวัดป่าจริยธรรมโดยอาตมาภาพผู้ดำเนินรายการก็คือเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมนำพาสาธุชนมาพบกับวิทยากรร่วมเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไปที่ไหนก็จะนิมนต์ครูบาอาจารย์นี่แหละพูดคุยกันวันนี้ท่านพระอาจารย์พระครูศรีธีรพรมาพูดคุยด้วยก็ถามเรื่องราวของทางวัดวลีสารก่อนเป็นอันดับแรกช่วงในพรรษามีการเรียนการสอนงานของคณะสงฆ์ท่านพระอาจารย์ได้รับการแต่งตั้งอีก1 ตำแหน่งครับก็คือด้านการเป็นประธานด้านการเผยแผ่ฝ่ายการเผยแผ่ฝ่ายการเผยแผ่ของจังหวัดเลยพูดให้ฟังตรงนี้หน่อยพระอาจารย์คืองานการเผยแผ่เนี่ย สืบเนื่องจากที่มติมหาเถรสมาคมมีการประชุมแล้วทีนี้เพื่ออยากให้การคณะสงฆ์เนี่ยปฏิรูปไปในทิศทางที่งานที่จะออกไปสู่ประชาชนแล้วก็งานคณะสงฆ์ให้มันเป็นกิจจลักษณะมากขึ้นจากงานเดิมที่มีอยู่ทีนี้ทางคณะสงฆ์ส่วนกลางก็ได้ตั้งฝ่ายต่างๆทีนี้ก็จะให้มันเป็นเงาแบบส่วนกลางหมายความว่าเป็นเงาก็คือเอาแบบของส่วนกลางมาทำมาระดับจังหวัดทีนี้ระดับจังหวัดก็แบ่งงานออกมาเป็น6 ส่วนครับ6 ฝ่ายเมื่อ6 ฝ่ายนี่
ในฝ่ายการศึกษาในฝ่ายการปกครองการศึกษา ปกครองศึกษา เผยแผ่ เผยแผ่ สาธารณูปการ สาธารณูปการ แล้วการศึกษาสงเคราะห์ สงเคราะห์ แล้วก็งานสาธารณสงเคราะห์ สาธารณสงเคราะห์ ในส่วนเนี้ยก็บอกถึงงานที่จะรับผิดชอบแต่ละฝ่ายพอดี คือที่ตั้งเนี่ยท่านตั้งเอากฎเกณฑ์ยังไงฮะหมายถึงว่าท่านเหล่านี้ทำงานด้านนี้อยู่ แล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอการปกครองของคณะสงฆ์อยู่ ในส่วนของจังหวัดเลยเนี่ยน่าจะ ตั้งเอาเกณฑ์ไหน ผ ฮะ มเข้าใจเอาเองว่าท่านเอาจะมองเห็นคนที่ทำงานเป็นหลัก อ๋อคือทำงานด้านไหนมีความรู้มีความชำนาญด้านไหน ครับ ก็เอาเป็นหลักเลย ครับ อืม อย่างผมเข้ามาทำงานที่จังหวัดเนี้ยประมาณสัก10 กว่าปีที่มาตอนหลังเนี่ยนะเข้ามาสัก10 กว่าปี ทีนี้มีโอกาสได้ ไปเยี่ยมท่านพระอาจารย์ ครับ ที่วัดป่าจริยธรรม ครับตอนนั้นผมกำลังมีสถานีใหม่ ครับ ๆไม่นาน ก็ได้ฟังจากสื่อวิทยุนี่แหละ ก็เลยไปเยี่ยมว่าเป็นกิจการงานของวัดป่านั้นเป็นยังไง ได้ยินแต่ในวิทยุ ตอนนั้นยังเป็นรองเจ้าคณะอำเภออยู่ ครับ ก็เลย ตอนนั้น ไปเยี่ ผ ยม มกำลังจะสร้างกุฏิกรรมฐาน ครับ หลังเล็กๆอ่ะ ก็พอไปเห็นงานที่วัดป่า ทีนี้ก็เลยติดต่อกันมาเรื่อย เนี่ย ก็ได้ออกสื่อ ก็จะเป็นนักจัดรายการ ได้ออกสื่อวิทยุ พอตอนหลังมาเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุ ก็มาตั้งให้ มาตั้งให้ จากวัดป่าที่ ครับครับ ปรับเปลี่ยนไอ้ เปลี่ยนเครื่องใหม่ก็ เปลี่ยน เอาชุดเดิมมาตั้งให้ ก็อย่างนั้นก็ทีนี้ก็ไปอยู่ในสื่อ ครับ ไปอยู่ในสื่อปรากฏว่าคนรู้จักมากขึ้น มีชื่อเสียง คนรู้จักมากขึ้นก็มีชื่อเสียง อืม ก็เลยได้ทำงานนี้ไป แล้วก็ในงานที่ทางสื่อสถานีวิทยุที่ทำอยู่ ก็เห็นว่าหนึ่งละออกไปประกาศ งานบุญปอดเหล้า ไม่เอาอบายมุข รณรงค์ได้ผล ครับ มีโครงการรณรงค์ได้ผล ซึ่งตอนนี้ก็มีโครงการของคณะสงฆ์เรื่องหมู่บ้านศีลห้า เข้ามาผนวกกัน แล้วก็ปรากฏว่า เข้ากันได้เลย เข้ากันได้เลย เป็นผลงานของจังหวัดเลยล่ะ พอมาอยู่อย่างเงี้ยก็เลยไปมาหาสู่กันก็เลยทำงานในส่วนเนี้ย ครับ อยู่ในส่วนเนี้ยท่านก็เลยมองเห็นว่า น่าจะเป็นฝ่ายเผยแผ่ได้ดี ก็เลยเป็นภาพรวมของจังหวัดว่า ก็เลยทางเจ้าคณะจังหวัดก็เลย ยกให้เรื่องนี้อีก ยกเรื่องนี้ให้ ทั้งที่เดิมแล้วพระอาจารย์ก็ได้เป็นครูสอนทางด้านโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งมหาปรริญญา ครับ แล้วก็ยังมาทำด้านการเผยแผ่อีก ครับ ได้รับการให้ยกให้เป็นประธาน ครับ นี่คือส่วนงานที่ท่านอาจจะมองเห็นว่าเป็นงานที่ได้ทำอยู่แล้ว ครับ เราก็จะสารงานต่อแล้วก็เป็นงานของจังหวัดก็จะมาโปรโมท ครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็ตอนช่วงนี้มันช่วงเปลี่ยนไทย เจ้าคณะจังหวัดรูปเดิมยกขึ้นเป็นที่ปรึกษา รูปนี้ก็กำลังจะเข้ามาดำรงตำแหน่ง ครับ ว่าเป็นว่าที่อยู่ตอนนี้นะครับ รักษาการ ครับ ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนงานคณะสงฆ์พระอาจารย์มองงานคณะสงฆ์เมื่อตั้งอย่างนี้แล้วเนี่ยมันความที่น่าจะเป็นไปได้เนี่ยยังไงฮะพระอาจารย์ คือถ้าทำงานผมมองถึงอย่างนี้ว่างานจังหวัดเนี่ย โดยภาพรวมก็คือเจ้าคณะจังหวัด แต่ทีนี้ถ้าจะทำงานให้มันเป็นระบบก็ต้องลงไปถึงอำเภอครับ ถ้าจังหวัดทำคนเดียว โดยเจ้าวาดโดยเจ้าคณะจังหวัดไปวิ่งอยู่คนเดียว หรือวิ่งอยู่2-3 รูปเนี่ย ครับ ก็คงจะไม่สำเร็จ แต่ทีนี้งานประกาศพระศาสนาเนี่ย มันไม่ใช่พระรูปใดรูปหนึ่งจะต้องไปทำ เพียงรูปเดียว เพียงรูปเดียว อืม ทีนี้ใครถนัดด้านไหนก็ไปทำด้านนั้น อืม อย่างที่พระพุทธองค์ทรงวางหลักเอาไว้นะว่าใครถนัดในเรื่องวินัยก็ไปถนัดเรื่องพระสูตรก็ไป อภิธรรม อภิธรรมก็ไปอย่างเงี้ย อืม ก็จะเห็นเป็นอย่างนั้น ทีนี้ ถ้ามองโดยภาพรวมก็คือ มันกระจายเงามันกระจายงาน ครับ กระจายงาน ถ้าจะพูดแบบชาวบ้านฝ่ายโลกนี่ก็คือในนายกผู้ที่บริหารเนี่ย อืม
เขาจะมีตำแหน่งนายกอันเดียว ครับครับ ทีนี้รัฐมนตรีว่าการศึกษา อืม รัฐมนตรีว่าการมหาดไทย อืม รัฐมนตรีว่าการอะไรนะ ที่เขามี พัฒนาสังคมอะไรพวกนี้ พัฒนาสังคมพวกเนี้ย ครับ ก็จะแบ่งงานกันให้แต่ละรัฐมนตรีดูแลพระสงฆ์ผู้เป็นประธานคือจังหวัด ก็จะคอยดูงานว่างานเรียบร้อยไหมก็จะดูแค่นั้น ทีนี้ ส่วนงานของจังหวัด โดยภาพรวมเนี่ย ถ้าผม มองเอาไว้ก็คือว่าทำไงงานจังหวัดการเผยแผ่เนี่ยมันจะเข้าไปสู่กลุ่มของคนในชุมชนนั้นๆได้และโดยเฉพาะแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลเนี่ยจะมีผู้ที่เป็นพระนักเผยแผ่อยู่แล้วเนี่ยมีอยู่แต่หายากครับ มีอยู่แต่หายาก แต่ทีนี้ทำไงระดับอำเภอเนี่ยจะหาพระที่มีการบรรยายเรื่องพวกนี้ให้คนสนใจในเรื่องธรรมะ อืม ได้มากขึ้น ผมก็เลยมานั่งมองภาพรวมว่าทำไงเราถึงจะทำงานเนี้ยให้หนึ่งละให้เจ้าหน้าตำบลฝึกงานให้ได้ อย่างที่ผมทำอยู่ก่อนหน้าที่ท่านจะตั้งผมนี่ อืม ผมก็มาคิดงานว่า บริหารอำเภอ ครั ภู บ เรือเนี่ย ครับ ทำอยู่แล้ว ทำอยู่แล้ว อืม คือเราทำงานอยู่ในเฉพาะวัดเราเนี่ยมาก็10 กว่าปีแล้วล่ะ แต่ทีนี้ปรากฏว่ามันก็ได้เฉพาะคนในเขตหมู่บ้าน อืม โดยภาพรวมทั้งหมดมันยังไม่ได้ทั้งหมด ครับ แล้วนี่จะทำยังไงอ่ะ กระจายออกไป ก็เห็นพระพุทธเจ้าส่งพระสงฆ์ไปประกาศพระศาสนา อืม ไม่ใช่พระองค์นั่งอยู่ที่วัดแห่งเดียว ไม่ให้ไปทางเดียวกันด้วย ครับ แต่ว่าทีนี้ก็ไปอย่างเงี้ย อืม ทีนี้เราเองจะทำไงถึงจะให้มีพระออกไปสู่ตำบลแต่ละตำบล อืม อันเนี้ยผมก็เลยมามองงานว่า แต่ที่ของจังหวัดของอำเภอภูเรือที่ทำอยู่เนี่ย ปรากฏว่าได้รับการตอบรับอย่างดีมากครับ เป็นไงครับพระอาจารย์ลองเล่าคร่าวๆให้สาธุชนฟังหน่อย คือตอนที่เราทำงานอยู่ในวัดเฉพาะตัวเราเองเนี่ย ก็ได้คนกลุ่มหนึ่งไม่มากเท่าไหร่ แต่ส่วนที่ได้คนส่วนมากก็ตามสื่อก็หมายว่าคนอำเภออื่น คนเขตจังหวัดอื่นเข้ามา อันนั้นอาจจะมากอยู่ แต่ว่าโดยชุมชนแล้วยังไม่มากครับ อืม โดยชุมชนแล้วยังไม่ เขตพื้ มาก นที่เนี่ย ในเขตพื้นที่นี้ก็ยังไม่มาก พระ ที อา นี้ จารย์ทำยังไง พอผมมาคิดงานว่าจะทำไงถึงจะให้งานแบบเนี้ยออกไปกระจายสู่ไปทุกตำบล อืม หมายความว่าเราเองเป็นคนขับเคลื่อนงานออกไป แล้วก็ ก็ ให้ ให้ใส่ตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอเนี่ย ครับ ก็ให้ทางอำเภอทุกอำเภออ ม เป็นเจ้าภาพทุ ตำบล กตำบล อืม รับผิดชอบ ครับ แต่ว่างาน เป็น การ เจ้าภาพ ทำงาน เป็นเจ้าภาพในตำบลของตนเอง ครับ เอาวัดใดวัดหนึ่งที่มันเหมาะสม ครับ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วคือทั้งอำเภอไปร่วมกันตรงนั้น ครับ อืมเหมือนกับสัญจรไปเนี่ย ครับ อืม ก็ใช้ชื่อว่าธรรมสัญจรของอำเภอ อืม ไปในที่ต่าง ธรรมะสัญจร ๆครับแล้วปรากฏว่าได้คนในชุมชนนั้นๆเพิ่มขึ้น อืม จากที่โดยเฉพาะในตัวอำเภอจริง ๆ เนี่ย มันได้คนไม่ถึง100 หรืออยู่ประมาณ100 แต่พอออกไปแล้วมันได้คน100 200 300 เนี่ย อืม แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับ อืม ภูมิใจว่าหนึ่งละเอาเฉพาะคนในชุมชนเนี่ยได้เป็น100 อืม แล้วพวกนี้ก็จะไปบอกต่อ อย่างน้อยๆที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจ อืม มากขึ้น ทีนี้ถ้ามองงานการเผยแผ่ของภาพรวมของจังหวัดก็จะเห็นว่าการเผยแผ่เนี่ยก็จะกระจายออกไปทุกๆตำบล ยิ่งพระอาจารย์ได้รับหน้าที่ตำแหน่งเป็นประธานการเผยแผ่ของจังหวัด ผมถ้าพระอาจารย์ทำระดับอำเภอได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย มันก็จะกระจายออกไปในระดับจังหวัดด้วย ครับ ทุกๆอำเภอ14อำเภอ ครับ อืมอันนี้คืองานต่อไปผมคิดว่าคงจะต้องมีการพัฒนาแล้วก็เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นยิ่งขึ้น ครับ โดยเฉพาะแล้วงานของมวลชน ถ้าเกิดว่าแต่ละอำเภอเนี่ยผมมองดูนะฮะถ้าเกิดว่าแต่ละอำเภอทำแบบพระอาจารย์ทำเนี่ย แต่ละตำบลจัดกันขึ้นมาได้เนี่ย แล้วได้ส่วนกลางจากความคิดแนวคิดที่พระอาจารย์ทำแล้วได้ผลเนี่ยของอำเภอภูเรือนะครับ ลงไปผมคิดปิ้งเลยครับอย่างผมเนี่ยอยู่อำเภอนาด้วง ครับ ผมอยากทำอย่างนี้มาตั้งนานแต่ผมไม่มีอำนาจไม่มีหน้าที่ ไม่มีอำนาจไม่มีหน้าที่แต่มีหน้าที่ที่พระพุทธเจ้าให้มาเท่านั้นเอง ครับ ว่าให้ทำการเผยแผ่เนี่ยศึกษาเราเรียนป
ประพฤติปฏิบัติและเผยแผ่เนี่ยนะฮะ ครับ แต่ก็ดันแบบชนิดที่ไม่มีอำนาจหน้าที่นี่แหละ ดันมาจนในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่สามารถลงไปในชุมชนได้ ให้ครบถ้วน ครับ ถ้าพระอาจารย์พูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมปิ้งเลย เพราะว่าพระอาจารย์ก็เลือกผมในจำนวนหนึ่งเข้ามาเป็นคณะทำงา ครั น บ ก็คือตามที่วันนั้นในเสนอในที่ประชุมก็มี ครับ สื่อวิทยุมี 96.50 เมกะเฮิรตซ์ของพระอาจารย์ วัด นี้ ป่าจริยธรรม แล้วก็ของพระครูดมวรานุวัตร 101.75 วัดศิวดมวงศ์ ครับวัดศรีอุดมวงศ์ อำเภอบางสะพุง แล้วก็ของท่านอาจารย์ สุพิษ สุพิษลักจิตธรรมโม ก็ FM 100.50 ครับ ของอำเภอบางสะพุง ของอำเภอวังสะพุงเช่นเดียวกัน ครับ แล้วก็ของอาจารย์สวัสดิ์ อำเภอเอราวัณ ครับ พระอธิการสวัสดิ์ ครับประพัฒ พระ โร พัสโร นี้ วัดป่าเอราวัณ นี่ก็ที่เสนอเป็นคณะกรรมการในรูปของสื่อ อืม แต่ว่าทีนี้ผู้บรรยายก็เป็นเจ้าของสื่ออยู่แล้วครับ ส่วน ครับ มากก็จะพระแต่ละรูปที่มีชื่ออยู่เนี่ยก็จะเป็นนักเผยแผ่โดยอัตโนมัติ อืม ที่ทำงานโดยส่วนนี้อยู่แล้ว ครับ ทีนี้ถ้าหากว่าไปขับเคลื่อนงานพวกเนี้ยทั้งจังหวัด โอ้โห มันจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็คิดว่า อืม งานอย่างเนี้ยจะไปได้พอสมควร ครับ โดยเฉพาะสื่อที่เรามีอยู่โปรโมทแล้วก็ให้คนไป ผมว่าโครงการอย่างพระอาจารย์จัดเนี่ยดีแล้วก็มองเห็นเป็นรูปธรรม ผมว่าถ้าจะเริ่มต้นนะงานใหญ่ๆของจังหวัด เริ่มต้นที่อำเภอภูเรือนี่แหละก่อน ครับ เพราะว่ามีความเข้มแข็งอยู่แล้วไง อืม พอได้ผลปุ๊บ เดี๋ยวเราค่อยกระจายไปที่อำเภออื่น ครับ ๆให้เป็นตัวอย่างให้เป็นแบบอย่างว่าโอ้เนี่ยเขาทำได้เลยนะผมว่าไม่ใช่เฉพาะระดับจังหวัดเลยเท่านั้นเราเอาให้มันกว้างไกลไปถึงระดับประเทศ แล้วยิ่งถ้าไปทั่วโลกได้ยิ่งดีเลยพระอาจารย์ ครับ คิดว่าถ้ามันเป็นไปได้นะ ครับ อย่างที่ผมกับพระอาจารย์ได้เคยคุยกันไว้ ฮะ เมื่อตอนที่เราไปถ่ายเทปที่วัดป่า พระวัดป่าห้วยลาด ครับ โอ้เหมาะนะตรงนั้นนะ ถ้าหากว่าปลายปีเนี้ย ครับ ต้นปีหน้า เอาเป็นว่าพอสิ้นปีปุ๊บเนี่ยพอเขาช่วงนั้นเขาเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวพระอาจารย์ ครับ คนจะมาภูเรือมาก แต่ว่าพอเลยปีใหม่ไปนิดนึง บางคนอยากจะมาช่วงที่คนไม่แน่น ครับ ก็จะมาได้พอดีเลยนะ ครับ มาร่วมกัน น่า แล้วแหมวัดป่าห้วยลาดนี่เหมาะเลยนะครับ อืม น่าจะคือทำทั้งจังหวัด ครับ ทำทั้งจั ใน งหวัด นามจังหวัดเลย คบ เพราะว่า ใน พระอาจารย์ ทั้งจังหวัด ได้รับหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นทั้งสองฝ่าย อืม สองฝ่ายก็คือทั้งฝ่ายมหานิกายฝ่ายธรรมยุทธ์ ธรรมยุทธ์คือวัดป่าห้วยลาดเนี่ยเป็นในสังกัดของธรรมยุทธ์นิกาย ครับ เราเนี่ยคณะทำงานเนี่ยก็เป็นมหานิกาย เราร่วมกันอยู่แล้ว ครับ ร่วมด้วยช่วยกันอยู่แล้วโอ้ภาพงานใหญ่ๆ ท่านสาธุชนทั้งหลาย การจัดปฏิบัติธรรมของวัดวดีสารเมื่อก่อนที่เดินจาริกกันเนี่ยก็ถือว่ารัวยิ่งใหญ่อลังการแล้วนะครับ ถ้าไปจบอยู่ที่วัดป่าห้วยลาด แล้วไปจัดปฏิบัติธรรมที่นั่นสักคืนหนึ่งจะชวน โยมที่ชมอยู่ในยพระอาจารย์ ครับ มาร่วมกัน ครับ แล้วก็กราบนิมนต์ท่านพอดีทีวี มาถ่ายทอดงานกิจกรรมบุญกิจกรรมดีๆอย่างนี้บอกข่าวผ่านเลยดีไหม ครับ เผื่อว่า นี่เป็นความ จะได้ คิ เห็ ด นเป็นรูปธรรมครับผม ถ้าหากว่ามันเป็นความคิดออกมาได้ใน ครับ ปลายปีหรือ ปลาย ต้น ปีเนี่ย ต้นปี ระหว่างต้นปีใหม่เนี่ย ปี 60 ครับผมที่กำลัง ก็ มา จะ เนี่ย เป็น อืม หนึ่งละ งานการเผยแผ่ของจังหวัดก็จะ จะเป็น ออกไป ออกไปสู่สายตาชาวโลก ครับได้กว้างขึ้น พระอาจารย์ครับเรื่องอย่างนี้นะผมก็คิดไว้เหมือนกันนะแต่ว่าคิดที่วัดเล็ก คือคิดวัดเล็กๆเนี่ยอย่างพระอาจารย์คิดยังไงในสมมุติว่าอย่างของอาจารย์เนี่ยว่ามันอยู่ในที่ ๆ อยู่ป่านะ อยู่ในที่ป่า แล้วห่างไกลชุมชนด้วยนะ ห่างไกลชุมชนแล้วอย่างของพระอาจารย์คิดเนี่ยคิดยังไง คืออย่างนี้ นี้ ครับพระอาจารย์คือปกติแล้วเนี่ยที่ตรงเนี้ยก่อนที่มันจะเป็นป่าอย่างนี้นะครับ อันนี้พูดเริ่มต้นเดิมทีผมถามคนเฒ่าคนแก่แล้ว ครับ เขาจับจองเป็นที่ไร่ที่นากันหมดแล้ว เป็นที่ไร่กันหมดแล้วบริเวณนั้นน่ะ อ่า แต่ด้วยคนเฒ่าคนแก่เนี่ยคุยกันว่ามันก็อยากจะต้องมีวัดไง อ่า ในชุมชนเนี้จะต้องมีวัด ครับ เมื่อแบ่งที่แบ่งอะไรกันหมดแล้วมันก็ยังมีป่าอยู่บ้างนั่นแหละ ต้นไม้มันก็มีอยู่บ้างเนี่ยเขาแบ่งกันเรียบร้อยแล้วเขาก็เลยไปกำหนดเอาว่าบริเวณเนี้ยป่าผืนเนี้ยซึ่งถ้าหากว่าเรามองโดยภาพรวมจาก
ดาวเทียมลงมานะฮะ ครับ มันเหลือเหมือนไข่แดงกลมๆเลยนะครับ อืม ข้างนอกนี่เป็นไร่ชาวบ้านหมดแล้ว เขา เขากันไว้ เขากันเอาไว้เป็นป่า แต่ ใช่ไหม ภายหลังมาเมื่อพระอยู่ต้นไม้มันใหญ่ ครับ ป่าไม้เขามาสำรวจในป่ายังสมบูรณ์อยู่นี่นะ ต้อง ครับ เป็นป่าสงวน อืม นี่ครับเรื่องมันเป็นแบบนี้ฮะ ก็เลยเป็นป่าสงวน เป็นป่าสงวนแล้วทีนี้ขอยื่นเรื่องทำวัดทำยากยาก อืม ยากไม่ธรรมดานะยากยาก แล้วตอนนี้ไปยังไงครับ ทีนี้พอทำวัดยากแต่ว่าให้อาศัยอยู่ ครับ ให้เอกสารสิทธิ์ไม่ได้เพราะว่าไปประกาศเป็นป่าสงวนเนี่ย อืม แต่เราก็รักษาให้ดูแลให้อยู่ด้วยกันได้ ครับ ไม่มีปัญหา แต่ว่าจะทำให้มันเป็นหลักฐานมันยาก ก็มีปรึกษากันหลายด้านเขาบอกว่าต้องมีที่สักแปลงหนึ่งอย่างน้อย 6 ไร่ที่มีเอกสารสิทธิ์ ที่จะยกให้วัดแล้วทำเป็นวัดขึ้นมาเนี่ย อ๋อ ก็เลยซื้อไร่ของชาวบ้านซึ่งอยู่ใกล้ๆกับป่านั่นแหละ ครับ ซื้อเลย ซื้อกันโดยเอกสารสิทธิ์ 6 ไร่ แล้วก็ที่ติดออกไปนอกนั้นก็คุยกันเลยว่าเอาเพิ่มเติมให้เป็นทางเข้าทางออกได้นะ ครับ รวมแล้วก็น่าจะ10 ไร่ อืม ทีนี้ผมก็คิดเลยว่า มันเหมือนกับเราสร้างวัดใหม่เลยนะพระอาจารย์ เป็นแบบไหน เอ้าก็วัดเดิมมีอยู่แล้วเนี่ยจัดปฏิบัติทำอะไรมีครบมีศาลาอะไรก็ครบพออยู่พอใช้กันแล้วล่ะ ครับ แต่ว่าเมื่อขอยื่นเรื่องตั้งวัดแล้ว ต้องดำเนินการสร้างเสนาสนะบนพื้นที่นั้นด้วยนะ ครับ นี่คือปัญหา อืม แล้วการตั้งวัดใหม่เนี่ยยุครุ่นเราอายุเราเนี่ยเมื่อก่อนนี้ไอ้วัดเดิมที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยปู่ย่าตายายทำมาให้แล้วเราทนุบำรุงรักษาใช่ไหม ครับ แต่ว่าวัดใหม่ตั้งขึ้นมาเนี่ยนอกจากจะทำให้มันร่วมสมัยแล้วต้องใช้ประโยชน์ให้สูงสุด เงินทองที่ญาติโยมบริจาคทำมาเนี่ยจะทำยังไงให้มันเป็นประโยชน์สูงสุด วัดป่าจริยธรรมเป็นวัดที่ทำงานเผยแผ่เป็นวัดประพฤติปฏิบัติอยู่แล้ว มีบุคลากรมีครูบาอาจารย์แวะเวียนมาอบรมมาให้ความรู้ชาวบ้านอยู่สม่ำเสมอแต่ว่าขาดอย่างหนึ่งคือเสนาสนะที่จะรองรับได้ทุกเพศทุกวัย อืม พุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัยยังไม่มี ครับ ได้เป็นบางวัย แล้วก็บางเพศ ครับ คือผู้ชายจะค่อนข้างมีน้อย แล้วก็เข้ามาแล้วก็กิจกรรมที่จะมาอยู่เนี่ยสถานที่ที่จะมาอยู่ยังไม่พอเพียงนะแต่ผู้หญิงเนี่ยมากแต่ว่าสูงวัยเนี่ยดีอยู่ ครับ แต่ว่าวัยน้อยๆเนี่ยยังไม่เหมาะ ก็เลยคิดมาว่าเราน่าจะพอได้วัดแล้วเนี่ยตอนนี้เดินเรื่องได้วัดแล้วก็ ได้ใบตั้งวัด ได้ แล้ว บัตรตั้งวัดเรียบร้อยเราก็วางโครงการไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วล่ะที่ ครับ ยื่นเรื่องต่างๆเนี่ยเราจะสร้างโบสถ์เพื่อทำกิจกรรมของพระสงฆ์โดยเฉพาะบางทีเนี่ยเราจัดที่วัดป่าจริยธรรมก็จัดปริวัติกรรม ก็จะใช้พื้นที่เหล่านี้แหละ ครับ จะกำหนดให้เป็นโบสถ์ขึ้นมา แต่ว่าโบสถ์เนี่ยจะเอาไว้ทำสังฆกรรมอย่างเดียวเนี่ยมันรู้สึกว่านานๆนะพระอาจารย์ ครับแล้ว ต้อง อาจารย์ รอ จะ ครึ่งเดือน อาจารย์จะทำยังไง ทำยังไงให้มันเป็นศูนย์อบรมไปด้วย ครับ คิดไปอย่างนั้นนะฮะแล้วก็เลยมาศึกษาว่าถ้าทำเป็นตัวอาคารที่เป็นทั้งห้องประชุมประพฤติปฏิบัติธรรมได้ด้วย ครับ และบวชพระทำสังฆกรรมก็ได้ ครับ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรในตรงเนี้ย เรียกว่าโบสถ์เรียกว่าอาคารปฏิบัติธรรม เรียกวิหารก็ยังคงจะไม่ใช่แหละนะครับ ศาลาก็ไม่ถูกห้องประชุมก็ยังไง แต่ว่าจะภาพรวมเนี่ยถ้าหากว่ามันทำ ถ้าเสร็จเนี่ยประโยชน์เยอะพระอาจารย์ประโยชน์เยอะคือว่า ผมจะแบ่งฝั่งเลยนะ ผมทำที่พักผู้หญิงไว้พร้อม ครับ จุคนในระดับนี้ไม่เกิน100ผู้ชายลดลงมาหน่อยไม่เกิน50คนอย่างนี้นะฮะแล้วก็ที่พักของพระแบ่งโซนเลยว่าพระวิทยากรที่จะมาอบรมบริเวณนี้ตรงกลางเนี่ยเป็นโบสถ์ทำวัดสวดมนต์ประพฤติปฏิบัติทำได้อบรมวิปัสสนากรรมฐาน เชิญวิทยากรมาอบรมตรงนี้เลยเป็นห้องประชุมดีๆแล้วนี่เองพระอาจารย์ห้องประชุมที่เราปกติเราจะไปใช้ห้องประชุมเนี่ยต้องไปใช้โรงแรมต้องไปขอเช่าที่นู่นที่นี่ ต่อไปเราจะใช้ตรงนี้ อืม นิมนต์คณะสงฆ์ไปใช้ได้เลย หรือญาติโยมที่มีหน่วยงานองค์กรหน่วยงานต่างๆเนี่ยอยากจะมาใช้สถานที่ก็ใช้ได้ ตรงนี้นะฮะ ครับ แต่มีข้อแม้ว่าต้องวิถีพุทธนะ ครับ มีข้อแม้ว่าวิถีพุทธต้องมีการทำวัดสวดมนต์ต้องมีพระบรรยายเรื่องธรรมะให้ฟังด้วยนะครับ มาใช้ตรงนี้ร่วมกันได้ แล้วก็คิดว่า
เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมารุ่นใหม่เนี่ยเหตุที่จะจูงใจเหตุที่จะเป็นพระอาจารย์เห็นไหมร้านค้าปัจจุบันนี้หรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆเวลาที่เขาขายของให้พ่อแม่ไปช้อปปิ้งไปซื้อของเนี่ยเด็กๆจะอยู่กันยังไง ครับ เขาก็ทำสวนเด็กเล่นนะไอ้ที่มีตุ๊กตา มีอะไรเนี่ยนั่งเล่นนะครับ ให้ ผมครับผมดูปิ้งไอเดียเลย มันจะต้องมีศูนย์เด็กเล็กที่เล่นกันตรงนั้นได้ด้วย ครับ ผมจะทำวัดป่าจริยธรรมนี่แหละ ตอนนี้ผมทำทางปรับพื้นที่บริเวณนั้น เป็นสนามเรียบเลยนะพระอาจารย์เหมือนกับสนามฟุตบอลเนี่ย ครับ แล้วก็กำหนดตัวอาคารแล้วก็ถมที่มาตรงนี้คือตรงบริเวณโบสถ์นะ ครับ แล้วที่อื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วตอนนี้ก็จะวางผังก่อนน้ำมันจะไหลไปทางไหน มันจะออกไปทางไหน ไม่ใช่ว่ามาแก้ทีหลังมาล้วงกันทีหลัง เหมือนกับที่ประเทศไทยเราทำกันอยู่ ปัจจุบันนี้ ไม่ว่าใครนะครับ แต่ว่าเขาทำทีเนี่ยผมเดินถนนลาดยางแท้ๆยังโคลนเต็มไปหมดถนนลาดยาง เพราะเขาไปล้วงทำท่อทีหลัง ครับ ไม่เอา ไม่ได้วางแผนไว้ ไม่วางแผนเราไม่เอาเราเอาเนี่ยไฟฟ้าใส่ลงไปในข้างล่างเลย ไม่ต้องไปโดเดให้มันขวางครับอาจารย์ ครับ มีโรงอาหารพร้อมเห็นไหมคือเข้ามาแล้วไม่ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกเพราะวัดเรามันอยู่ไกล อ๋อ มันอยู่ไกล คุณต้องการอะไรอ่ะถ้าเกิดมาจะมาบวชจะมาอยู่ปฏิบัติธรรมไม่มีชุดไม่มีอะไรเลยเอาเตรียมไว้ให้ตรงนู้นนะไปดูแลเอาทางนู้น สำหรับคนทุกระดับ ทุกระดับเลยต้องให้มันครบหมดเลยนะพระอาจารย์ อืม เพราะว่าเห็นวัดครูบาอาจารย์แล้วว่ามันจำเป็นที่จะต้องทำอยากจะได้ธรรมะกลับไปฟังที่บ้านเอาเตรียมไว้บริเวณไหนที่ให้บริการ อ๋อ ทีนี้พอมาแล้ววัดเป็นที่พึ่งเสาร์อาทิตย์วันพระวันไหนมาได้หมดทุกวันมาพักผ่อน เด็กเมื่อมีสถานที่อยู่ของเขาก็อยากจะชวนพ่อชวนแม่มานะ ครับ วางแผนไว้แล้วทุกอย่าง เนี่ยผมต้องบอกว่าทั้งหมดมันเป็นศูนย์เหมือนกับโยมเขาทำห้างเขาทำปั๊มน้ำมันเขาก็พยายามทำให้มันครบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในนั้น วัดก็ต้องมีนะพระ ค อาน จารย์ ที่จะเข้าไปใช้บริการ ครับผมมันต้อ ที ง นี้ มี มันเป็นบริการในเชิงธรรมะ ครับผมแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะมาเอาเงินเอาคำต้องการให้มันร่ำมันรวยอะไร แต่ว่ามันต้องมีไว้สำหรับยุคปัจจุบันนี้ อย่างเช่นผมไปสถานที่บางแห่งที่ท่านทำปั้นพระใหญ่ไว้เป็นที่เรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา ท่านเปิดธรรมะเบาๆไปนั่งตรงไหนมุมไหนที่เป็นสวนที่เขาจัดไว้สวยๆเอาเสื่อไปปูได้ฟังธรรมะนี่มันก็ชื่นใจเลยนะพระอาจารย์ ครับ ผมก็อยากจะทำแบบลักษณะอย่างนั้นเช่นเดียวกัน อ๋อ บรรยายที่เดียวแต่ว่าฟังได้ทั่วบริเวณเลย ในพื้นที่ตรงนั้น ในส่วน ครับ ของในเขตวัด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเริ่มต้นจากยุคชีวิตรุ่นเราเนี่ยเริ่มสร้างวัดใหม่ด้วยกันเลย พูดง่ายๆว่า ครับ ชีวิตนี้จะสร้างวัดดีๆ อย่างเนี้ยไว้ในสังคมเนี่ยให้ลูกให้หลานได้เป็นที่พึ่งได้มาพักพึ่งพิงได้มาอยู่ประพฤติปฏิบัติร่วมกัน แค่ทุนละ100 บาท100 บาท แต่ว่าทำได้เรื่อยๆ มียายคนหนึ่งมาเห็นแล้วมาฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วเกิดศรัทธาเงินเดือน 600 เงินเดือน 600 บอกว่าทุกเดือนโยมจะให้ท่านร่วมสร้างโบสถ์กับท่านเนี่ย500 บาทผมก็ตกใจว่า เกือบหมด ยาย ตัวเลยนะครับ เกือบหมดตัวว่ายายแล้วทำแล้วเงินเดือนยายเนี่ยมันเราจะพอใช้เหรอไม่เป็นไรลูกเยอะ ลูกเขาให้ใช้อยู่แล้ว อันเนี้ยมันได้มาจากเงินคนแก่ของโยม โยมมาทำบุญดีกว่า ครับ นั่นเขาคิดอย่างนั้นนะครับ อันนี้หนึ่งแล้วนะแล้วยังมีอย่างท่านพระอาจารย์บัวเรียน ตาก็มองไม่เห็น อืม พอไปเดินสัมผัสพื้นที่จริงแหมมันราบเรียบโอ้โหกว้างขวางเหลือเกิน ตรงเขาขุดดินไปเนาะเขาก็เอาหนอเอาดินออกแล้วทีนี้มันมีหน่อหินขึ้นมา ครับ หินนะผมเคยให้เขาล้วงแล้วมันเอาออกไม่ได้ครับพระอาจารย์ปลายมันแหลม แต่ว่าข้างล่างฐานมันใหญ่ โอ้ ก็เลยปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละไม่เป็นไรหรอกอันเป็นเครื่องประดับไปก็แล้วกันอยู่บริเวณนั้น ท่านอาจารย์บุเรียนก็ไปรูปคำโอ้โหนี่มันสวยนะเนี่ยว่างั้น ท่านพระอาจารย์บุเรียนเกิดศรัทธาขึ้นมาเลยบอกถ้าเกิดมีคนทำบุญกับผมนะ ผมก็มาหาท่านบ่อยๆนะมาออกรายการก็พอมีคนทำบุญบ้างนะครับ เขาบอกว่าเขาทำบุญกับผม100ผมจะแบ่งให้ดีๆทีวีเป็นค่าเชื่อมสัญญาณโทรทัศน์20 บาท ตั้งใจของตัวเองไว้อย่างนั้นตั้งใจไว้ แล้วให้วัดป่าจริยธรรมสร้างโบสถ์30 บาทเหลือ50 บาทค่อยเอาไปวัดป่าสะพาน2 โอ้ อันนี้คือพูดถึงคนที่ไม่มีศรัทธาทำให้มีศรัทธาพระอาจารย์ ครับ เมื่อก่อนผมไปชี้นะมีแต่ที่เขียวๆมีแต่แปลงปลูกต้นไม้อะไรเอาไว้ปลูกดอกปอเทือง
เหลืองเต็มไปหมดเราก็ปลูกต้นกล้วยเอาไว้ เนี่ยมันจะเป็นรูปเป็นร่างได้ยังไงเนาะโยมจะตายก่อนไหมมียายคนหนึ่งชื่อยายเป๊ะฟังวิทยุทุกวันเคยไปมาหาสู่ที่วัดอยู่เป็นประจำนั่นแหละแต่ว่านานแล้วไม่ค่อยได้มาเพราะว่า80 ปีแล้ว ครับ ให้ลูกชายพามาเลยพระอาจารย์ ให้ยายไปเห็นแน่นะแล้วอันเมื่อจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยยายจะตายก่อนหรือเปล่า ชิดไปถึงโน่นนะ ก็เลยบอกยายไม่ตายหรอกยายไปเหยียบก่อนเลย ผมก็ให้ลูกศิษย์พาขับรถไปนั่ง2 แถววัดที่พาไปบิณฑบาตนั่นแหละ ยายไปยืนโอ้ยกมือสาธุสาธุบอกจะมาช่วย ครับ 100ของยายก็สร้างโบสถ์สร้างวัด อันนี้ไม่ใช่โบสถ์อย่างเดียวนะพระอาจารย์ ครับ 100แต่ละแต่ละเดือนไปเอาภาพแพร่กระจายออกไปทางระบบ Facebook มีคนทำบุญโอนมา300 200ไม่ต้องทำเป็นพันก็สร้างวัดได้ คือจริงๆเนี่ยท่านผมก็ชอบของอาจารย์สมภพ ครับ ท่านก็บอกว่าคือเราจะให้ชุมชนสร้างไอ้คนที่เขาจะสร้างให้เนี่ยท่านบอกว่าท่านจะสร้างภูเขาเองแล้วมีคนมาเสนอให้หลายอย่างที่จะทำให้เสร็จภายในปี2 ปี เนรมิตให้เลย เนรมิตให้เลยท่านบอกไม่ทำอย่างนั้น คือจะสร้างด้วยตนเอง ศรัทธาที่เป็นกระจุกมาเป็นก้อนเนี่ยท่านไม่เอา ท่านไม่เอา ของอาจารย์พระอาจารย์สมภพนะครับ แต่ทีนี้ท่านบอกว่าคือคนเนี่ยถ้าใครก็ตามถ้ามารวมทุนกัน แล้วทำให้มันเป็นจริงเนี่ยขึ้นมาจะอัศจรรย์มากครับครับอย่างที่ท่านพระอาจารย์ตั้งทุนเอาไว้เนี่ยทุนละเท่าไหร่นะ100 บาท ทุนละ100 บาท หลายคนก็บอกว่ามันน้อยครับอ้าวพระอาจารย์ผู้ดำเนินรายการชื่อดัง ทางสถานีโทรทัศน์ดีทีวี เหรอ ท่านพระอาจารย์พระครูประหลัดนรงค์ฤทธิ์อุปรักขิโตเจ้าของรายการตะเวนคนตะเวนธรรม ครับ รายการวิทยุก็คือคดีโลกคดีธรรม ครับ ท่านอาจารย์ท่านนิรุตก็ท่านก็เป็นผู้ใหญ่กว่าผมเป็นพี่นะฮะบวชก่อน ตั้งทุนไว้เท่าไหร่100ทำไมตั้งน้อยจังเลย บอกชาวบ้านเขาบอกว่า100ก็พอทำได้ครับพระอาจารย์อังั้นผมช่วย100 กองทุน โอ้สาธุอนุโม ท่านอนุโมทนาสาธุเลยครับ ท่านประหลัดท่านพระครูประหลัดนรงค์ฤทธิ์อุปราคิโตนี่ทำงานอยู่ด้วยกันมานาน ครับ แล้วก็รู้ว่าวัดป่าจริยธรรมเป็นยังไง มันเริ่มมาจากศูนย์จริงๆนะครับพระอาจารย์ก็เห็นมาตั้งแต่ต้น คือตอนที่ผมเข้าไปใหม่ๆตอนนั้น ฮะ หลังคาปฏิบัติธรรมยังมุงหญ้าอยู่เนาะ ครับ มุงหญ้าอยู่หญ้าคา ตอนนี้ปรากฏว่ามันปรับเปลี่ยนไปแล้วก็ทำให้คนเข้ามาจากประมาณ10 ปีผ่านไปเนาะ ครับใช้ประโยชน์นะ ตอนนี้ว่า คุ้มนะ ใช้ประโยชน์คุ้มมาก มัน แล้ว เกิ ก็ นคุ้มอ่ะ คนที่เขาเป็นเจ้าภาพแล้วก็เจ้าภาพร่วมอีกต่างหากเนี่ย ครับ ปรากฏว่าเห็นภาพกิจกรรมตรงนี้ทีไร ปลื้มใจไง อดที่จะปลื้มใจไม่ได้คนที่ไปเห็นเขาบอกว่าเอ๊ะวัดอยู่ในป่าทำไมมันมีคนเยอะแท้ เพราะมันมีกิจกรรมที่ให้คนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ครับ แล้วก็ได้ประโยชน์จากจิตใจ อย่างที่ตอนท่านอาจารย์มหาลำพันธ์ที่ท่านยังไม่เป็นเจ้าวาดที่วัด วัดภูจวง ภูจวง ทีนี้ท่านก็เอาคนเข้ามาปฏิบัติธรรมปรากฏว่าผลที่มันเกิดขึ้นจากคนเฒ่าคนแก่ที่บางคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ครับ แต่พอมาท หาย ำ เบา สมาธินั่งภาวนาสวดมนต์ปรากฏว่าใจมันสบาย มันดีขึ้นครับ แล้วจากที่เคยกินหยุบกินยา ปรากฏว่าสภาพต่างๆเนี่ยมัน ครับ มันดีขึ้น มันดีขึ้นมันก็คือความเข้าใจของเขาเนี่ยเขาคือเข้าหายแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอยู่นั่นแหละ ครับ แต่ว่าป่วยมันลดน้อยลงมามันเบาบางลงมา ครับ ก็เลยทำให้มันสบายใจ ครับ ขึ้น ผมมันสบายใจ ยิ่งเป็นโรคหัวใจนะดีขึ้นอย่างมากเลย คนที่เป็นโรคหัวใจเมื่อก่อนตกใจ ลูกทำอะไรไม่ดีมีปัญหาครอบครัวใจมันตกเลยพระอาจารย์ ครับ แต่พอมาเจริญวิปัสสนากรรมฐานแกบอกว่าทำใจได้แล้วอาจารย์เนี่ย คือ มันเป็นคนดี คือถ้าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าใครก็ตามถ้าไปยึดในขันธ์ ครับ มันจะเป็นภาระอันหนักยิ่ง แต่พอมาเจริญวิปัสสนาเนี่ยคือการปล่อยลดความพูดง่ายๆว่าเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น แล้วทุกอย่างมันปล่อยเบาบางลงไปได้ ครับ ก็ทำให้สภาพจิตใจอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ อนาคตพระอาจารย์วางไว้กี่ปีเดี๋ยวนี้ ผมตั้งใจไว้คุยกับลูกศิษย์แล้วก็บอกว่า พูดเหมือนกับมั่นใจนั่นแหละก็คือมั่นใจผมมั่นใจ ในส่วนตัวผมมั่นใจว่า ปี2565ตอนนี้ 2559 ใช่ไหม ครับ
6 ปี 2565 เนี่ยต้องทำงานต้องใช้งานได้ อ๋อประมาณสัก5 ปี 6 ปี ครับ ข้างหน้า ต้องใช้งานได้ ครับ โอ้ยใครก็พูดบอกโอ้ยจะเป็นไปได้ยังไงอาจารย์จะเป็นไปโยมจะไม่ตายก่อนหรือ ผมก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ เพื่อขวัญและกำลังใจของชาววัด อืม เป็นอุบายผม ครับ จัดคอร์สวิปัสสนาคนวัดก่อนเลย ครับ นิมนต์พระชอบพระอาจารย์รูปไหนที่เคยมาสอนอยู่เนี่ย มาตั้งหลายรูปเนี่ย ครับ จากส่วนกลางเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะปริญญาโทวิปัสสนาทั้งนั้นนะ อ๋อ ที่มาสอนอยู่วัดป่าจริยธรรมเนี่ย ครับ ปริญญาธรรม9 ประโยคก็มี อ่า แต่ว่าที่ว่าเอาคนวัดผมเอาใจเฉยๆปกติแล้วเนี่ยมันท่านจะมีคอร์สของท่านเดือนนี้องค์นี้มาเทศน์องค์นี้มาสอนองค์นี้มาสอน ครับ แต่ว่าเพื่อเอาใจคนวัดซึ่งบริการมารู้จักมาหลายองค์ไม่ใช่ว่าองค์ไหนดีกว่าองค์ไหนนะแต่ว่าถูกจริตถูกนิสัยกัน ครับ ก็ลงมติว่าท่านพระอาจารย์วิทยา อ๋อ ตอนนี้ท่านไปในพรรษานี้ท่านไปสอนอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีนุ่น อืม ที่โคราชแต่ว่าเดิมๆแล้วท่านสังกัดอยู่ที่จังหวัดระยอง โอ้ ท่านก็บอกยินดีสำหรับชาววัด ครับ แล้วก็เปิดโอกาสด้วยนะ ใครอยู่ไม่ครบ 7 วันก็ไม่เป็นไรนะจะเข้ามาช่วงใดช่วงหนึ่งสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ไม่เป็นไร คนสอนเหนื่อยหน่อย เพราะต้องบอกเรื่อย อืม ๆ ก็จัดไปแล้วครับพระอาจารย์ ปรากฏว่า โอ้ได้รับการตอบรับดีนะครับ 40-50 คนเลยนะ ครับ คนนั้นก็มาร่วมคนนี้ก็มาร่วมนะแม่ครัวก็มาในแวบหนึ่งแล้วก็ออกไปแล้วก็แวบหนึ่งมาใหม่ ดีกว่าไม่ทำ ดีกว่าไม่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีแต่บริการเขานะครับ แล้วบอกว่าอ้าวอธิษฐานจิตนะ อธิษฐานจิตว่าเราจะทำสิ่งตรงเนี้ยให้ประสบความสำเร็จมีคนแนะนำผมมากมายรวมถึงยื่นข้อเสนอมากมายท่านอาจารย์ ผมทำวัตถุมงคลนะ จะสร้างโบสถ์ทำวัตถุมงคลไหมครับไหมคะทางเฟซทางอะไรเยอะแยะบอกโอ้เขาทำกันเยอะแล้วโยมอาตมาขอเชื่อมั่นคำสอนพระพุทธเจ้าว่า บุญสูงสุดคือบุญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเอาวิปัสสนากรรมฐานนำหน้าก่อนเลย ครับ เริ่มต้นเนี่ย ครับ แล้วก็บอกโยมวัดทุกคนว่าให้เชื่อมั่นในการปฏิบัติ เราจะปฏิบัติไม่หยุดอย่างในพรรษาเนี่ยปฏิบัติทำต่อเนื่องเลย ไปเดินจงกรมรอบบริเวณที่เราเกตเอาไว้เนี่ยสวยงามเป็น ที่เราวางผังเอาไว้ครับ ครับผมวางผังเอาไว้แล้ว อันนี้คือความฝันจะเป็นจริงแล้ว ฝันจะเป็นจริงแล้ว เดี๋ยวต่อไปออกพรรษาแล้วผมจะต้องจัดกิจกรรมในนั้นเดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่อไปอีก แล้วก็จะเชิญชวนชาวพุทธเนี่ยมาร่วมกิจกรรม เอาวิปัสสนาเนี่ยเป็นจุดยืนเลยมีช่างโอ้โหมากมายเลยโทรเข้ามาหาผมแล้วว่าส่งข้อความมาบอกว่าอาจารย์มีช่างหรือยัง อาจารย์จะทำยังไง ผมบอกรูปแบบวิธีการอาจจะไม่เหมือนที่เราทำมาเดิมๆแต่ก็ไม่ผิดแผกไปยังมองดูว่าเป็นวัดแต่ว่าใช้ประโยชน์ได้เต็มที่กับคุ้มกับน้ำเงินที่จัดการไป ครับ ที่ทำบุญไป แต่คนที่จะร่วมด้วยช่วยกันต้องเป็นคนที่มีบุญเรื่องเบื้องต้นช่างจะต้องคิดว่าจะต้องมาเอาบุญด้วยกันก่อน ครับ อย่าเอาว่าจะต้องได้เท่าไหร่กับโครงการนี้ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นมันจะประสบความสำเร็จยาก ครับ ผมเคยเห็นช่างทิ้งงานไปเยอะแยะแล้วครับอาจารย์ อืม ทำโบสถ์ทำเมนทิ้งงานเข้าไปกระถินที่พระป่าทีโพมาแล้วมาเอาเงิน แล้วก็ทำแล้วก็ทิ้งไม่เอา ผมบอกว่าคนจะทำช่างที่มีความรู้ทุกด้านมาเลย มาร่วมด้วยช่วยกัน เอาบุญด้วยกัน ครับ ค่าตอบแทนเราค่อยๆว่ากันไปตามงานนั้น แล้วผังอันเนี้ยอาจารย์ออกแบบยังไง แล้วได้ช่างมายังไง ผมรอคนที่จะมาถ่ายทอดความคิดของผมเนี่ย รอมาตั้งแต่ซื้อที่ดินตั้งแต่ปี56 ครับ โอนกันมาเนี่ยนะฮะ จนมาถึง 59 ก็มีคนที่มีความรู้เรื่องนี้เป็นช่างเป็นผู้รับเหมาแล้วก็เป็นบริษัทเขาเกิดยุคปัจจุบันนี้มันเกิดมีปัญหาไม่ค่อยสบายใจแล้วก็ ครับ อยากจะอยู่สบายใจสักพัก คือยุติเรื่องรางานของเขาก่อน แล้วก็มาอยู่ปฏิบัติ พอดีบวชอยู่ท่าลี่ แล้วถามพระที่ท่าลี่ว่าที่ไหนมีการปฏิบัติ อืม พระท่าลี่แนะนำมาบอกต้องไปวัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงเขาก็มาปฏิบัติ เกิดนั่งกรรมฐาน
ปีติภูมิใจ บวชไม่นานนะครับอาจารย์ ครับ เพราะว่าลูกก็ยังเล็กอยู่ภรรยาก็ต้องดูแล อืม เกิดความปลาบปลื้มใจวันนั้นเขามานั่งจะมาพูดเรื่องว่าเขาได้สบายใจว่าเขารู้สึกว่าเขาได้บุญกับการประพฤติปฏิบัติ เสียงโทรศัพท์เข้ามาในสายของผม อืม พูดถึงเรื่องการว่าเนี่ยโยมพร้อมแล้วนะที่จะโอนเจ้าภาพเขาเนี่ยจะโอน เพราะว่าเราได้ตั้งวัดแล้ว ครับ จะโอนที่ดินให้เป็นธรณีสงฆ์แล้วนะครับ จะดำเนินการกับทางที่ดินให้เรียบร้อยแล้ว อืม แล้วบอกว่าต่อไปท่านจะทำโบสถ์ทำอะไรก็ทำเลยนะทำได้เลย ครับ คนนี้ช่างที่นั่งฟังอยู่นี่ก็ได้ยินโอ้โหคนลุกสู้ไปทั้งตัวเลย ครับ จะได้เอาความรู้จะช่วยอาจารย์ได้แบบไหนเนาะ อืม ไม่มีเงินก็ขอให้เอาความรู้ที่มีอยู่ในการก่อสร้างนี่แหละ ครับ ช่วยอาจารย์ อืม ก็เลยถ้าอย่างนั้นอาจารย์จะพาไปดู อื ผมก็พาไปเดินดูที่ แล้วก็บอกตรงนี้เขตของเรานะ ครับ ก็เลยเอารางวัดอะไรมาฉายมายิงที่ดูว่าตรงนี้แล้วก็บอกว่า ผมก็ถ่ายทอดว่าสิ่งที่อยากจะให้มันเป็นสิ่งที่อยากจะให้มันได้เนี่ยไประบบแบบนี้ต้องการทำให้เป็นที่อบรมแบบนี้ที่เล่าให้พระอาจารย์ฟัง ครับ เขาก็เลยเอาโปรแกรมที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยเขียนออกมาคร่าวๆให้ดูก่อน โอ้โห ว่าเป็นแบบนี้ ครับ แต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยยังนะจะต้องเจาะไปแต่ละจุดดีกว่า จะต้องเป็นไปตามวิศวกรยังไง แล้วก็เชิญทางด้านผู้ที่มีความรู้ทางด้านนี้แต่ละด้านเนี่ยมา ครับ ช่วยกันคุย ซึ่งผมเนี่ยรอแต่บุญอย่างเดียว คนที่ฟังอยู่มีความรู้ อยากจะมาร่วมด้วยช่วยกัน ก็ มาช่วยกันได้นะครับ เอาบุญด้วยกัน มัน คืออย่าเอาแต่เงินกันอย่างเดียวพระอาจารย์อย่าคิดแต่ว่าโอ๊ยจะได้เงินกับงานนี้เท่าไหร่ ครับ มาคิดบุญกันมั้งผมคิดไม่เหมือนเขานะ นี่คือทุนครับ ครับ อาจารย์ ผม ถ้าทุนตรงเนี้ยมันมารวมกันแล้วเนี่ย มันจะมากกว่าเงินที่เราจะเอา แล้วเวลาตรงเนี้ยเวลามันเป็นบุญ สมมุติว่าคนที่มาใช้งานในวัดเนี้ยแล้วเขาได้ความสุขกลับไปเนี่ย อืม อย่าลืมนะครับไอ้ความสุขที่เหนือจากที่เงินซื้อได้เนี่ยมันเงินซื้อไม่ได้นะครับ ครับ เราอยากจะให้ความปีติดีใจของเราเกิดขึ้นเนี่ย อืม จะเอาเงินเท่าไหร่ไปซื้อก็ซื้อไม่ได้ ครับ แต่ในขณะเดียวกันคนที่ได้รับประโยชน์จากเนี้ยปรากฏว่าเขาไม่ต้องใช้เงินซื้อ ฮะ แต่ว่าเขาใช้ใจซื้อ หมายถึงว่ามีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา แล้วก็ ครับ ดำเนินตามคำสอนอันนั้นอะ คนทำก็ทำให้จริง ครับ คนมาคิดก็คิดด้วยกันด้วยความศรัทธาทำด้วยความศรัทธา คนให้มาบริจาคมาทำแล้วก็ทำด้วยเห็นประโยชน์ แล้วพอมันก้าวหน้าไปมันภูมิใจไปพร้อม ๆ กันพระอาจารย์ ครับแม้ว่า ภู จะ มิใจไปด้วยกัน แม้ว่าตัวเงินมันจะไม่มาก ครับ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเงินมันมารวมกันแต่ละแห่งแล้วเนี่ย อืม มันจะเป็นทุนทางสังคมที่ โอ้โห เป็นบุญมหาศาล ถ้ามัน เท่ ป นั้น ระสบความสำเร็จนะแล้วถามว่า ถ้าท่านทำไปแล้วจะได้อย่างที่ท่านพูดหรือเปล่า งานเดิม10 ปีที่วัดป่าจริยธรรมทำมามันเป็นประกันการันตีอยู่แล้ว ครับ เรื่อง ไม่ งานพระศาสนาเนี่ย ไม่มีใครมาเป็นเจ้าภาพเลย แต่พอทำงานมาเห็นงานแล้ว เออ คนเขาเข้ามาเอง เขามีศรัทธา ครับ แต่ครั้งเนี้ยที่ผมบอกว่าจะเนรมิตมาจากศรัทธาของสาธุชนพุทธบริษัทด้วยประสบความสำเร็จและให้ได้ทำงานได้จริง ให้ได้ปี 2565 เนี่ยให้ได้ทำงานได้เลยเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหม มาดูความอัศจรรย์ของชาวพุทธด้วยกัน ครับ ผมพูดเนี่ยยังไม่มีใครมาประวรณานะพระอาจารย์ว่าท่านทำไปเลยเดี๋ยวโยมจะให้เท่านั้นเท่านี้ไม่มีนะครับพระอาจารย์ ครับ แต่ผมมั่นใจลึกๆ แล้วก็บอกลูกศิษย์คนที่มาร่วมออกแบบมาร่วมคิดมาร่วมบริหารด้วยกันเนี่ยเรียกคนสนิทมาทั้งหมดมานั่งคุยกัน ที่ทำงานอยู่มีไม่กี่คนนะครับ วัดป่าจริยธรรมเนี่ย ครับ ที่เป็นแม่งานเนี่ย แต่ว่างานที่ออกไปก็ ครับ เป็นงานระดับ ระดับประเทศระดับจังหวัด ครับ ทีนี้บอกว่าเราต้องเอาใจเอาศรัทธาแล้วต้องอดทนต้องเข้มแข็งสิ่งที่กระทบมันไม่มีบารมีไม่เกิดนะมันจะ ครับ มีมาแน่นอนเรื่องต่างๆ ปัญหาต่างๆ ต้องเดินเคียงข้างไปกับเจ้าอาวาสด้วยนะไม่ใช่เจ้าอาวาสเดินผู้เดียวนะ ต้องไปด้วยกันทีมงานต้องดีครับพระอาจารย์ ครับ งานทุกอย่างทีมงานต้องดี ผมเนี่ยเป็นผู้บริหารก็จริงแต่ที่งานมันออกมาดีเนี่ยอย่างทีวีเนี่ยก็มีคนช่วย ครับ อย่างในวัดที่เกี่ยวกับการประดับตกแต่งมีคนช่วยนะครับ ครับ เรื่องแม่ครัวเรื่องข้าวปลาอาหารที่มันเดินไปได้ก็มีคนช่วย แต่ละด้านมีทุกด้านครบถ้วนแล้ว ทีนี้ใครจะมาช่วยสนับสนุนเนี่ยให้เราได้ทำงานเนี่ยถือว่าเป็นการเสริมบารมีให้เรา ครับ สร้างบารมีร่วมกัน คือมันสร้างร่วมกันทุก ครับ
ทุกฝ่ายไม่ใช่เฉพาะไอ้ที่มีเฉพาะตัวเรา อ่า แต่ว่ามันทุกส่วนเข้ามาร่วมกัน แล้วพอมันเกิดผลเนี่ยมันจะแผ่กระจายเนี่ยโดยเฉพาะอย่างที่ต่อไปในงานเผยแผ่นี่ก็จะตรงนี้ก็จะมีบุคลากร จะทำให้จะอบรมบุคลากรในการเผยแผ่ เผยแผ่ด้วย ก็จะเป็นงานและโดยเฉพาะความพร้อมของจังหวัดเลยส่วนหนึ่งที่มีสื่อวิทยุอยู่ในมือด้วย ครับ ก็อาจจะถือว่าเป็นโอกาสดีกว่าหลายจังหวัดก็ได้ ซึ่งบางจังหวัดก็เขาอาจจะไม่มีสื่ออยู่ในมือของเรา เรามีต้อง4สถานจริงๆเมื่อก่อนมี6สถานี ครับ วิทยุ ครับ ก็ออกไม่ได้2สถานี ครับ รวมทั้งของพระอาจารย์ด้วย ก็ที่ออกได้ถูกต้องมีทะเบียนเรียบร้อย ก็4สถานี ถ้า ครับ เราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจและยังมีสื่ออื่นๆอินเทอร์เน็ต วิทยุออนไลน์ และยังได้รับความเมตตาจากท่านผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ดีๆทีวีซึ่งไม่มีนะครับ ที่จะได้ออกทีวีได้ง่าย ๆ แล้วจะออกฟรีๆแบบนี้ ครับ ถึงบอกญาติโยมว่าช่วยกันนะไอตัวหนังสือที่มันวิ่งบอกบุญอยู่ คนนั้นทำเท่านี้เท่านี้ นี่คือทำให้เราได้ดูดีๆทีวีนะครับ รักษาไว้สื่ออย่างเนี้ย แต่ สื่ ว่า อของพวกเราเอง แต่ที่เราบอกว่าเป็นฟรีนี่ก็ไม่ใช่ เพราะว่ามีเจ้าภาพผู้ให้การสนับสนุนอยู่ มันเขาบอกว่าของฟรีไม่มีในโลก แต่ว่านี่เราพูดในฐานะที่ว่าเราไม่ได้ใช้ทุน แต่ว่ามันเป็นทุนของคนอื่นที่มาร่วม เขา กัน ให้มาแล้วเรามาบริหาร ครับ แต่เราก็มี ร่วมกัน ทุน ครับ ในการทำสื่อ ศรัทธาของ ครั เรา บ ความสามารถที่จะต้องมาเรียนรู้แล้วก็เอาความสามารถอย่างพอดีทีวีท่านเรียนด้านนี้มาโดยตรงนะฮะด้านสื่อเนี่ยจึงทำให้การคณะสงฆ์การเผยแผ่ในรูปแบบของการใช้ทีวีเนี่ยมันกระจายออกไปแล้ว ทราบว่ามีคนชมว่าไม่ใช่จำนวนน้อยๆชาวพุทธเราหันมาดูดีทีวีเยอะแล้ว ครับ รู้ภัยศาสนา รู้การเผยแผ่การทำงานทุกด้านเลย ครับ บางคนก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยโฆษณาอะไรก็ไม่มีภาพตัดต่อที่ตื่นเต้นเล้าใจอะไรก็ไม่ มี แต่งานมันเนื้อนะฮะ ครับ เนื้อเลยครับอาจารย์ ถ้ามันได้อย่างเงี้ย คือมันจะมีหลายคนก็คิดในเชิงพาณิชย์ว่า ถ้าไม่มีโฆษณาจะอยู่ไม่ได้ อยู่ไปทำไมอยู่ได้ยังไง ครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกอยู่กันมาได้ยังไงเนี่ย อืม คือผมฟังแล้วว่าถ้าไม่มีทุนเนี่ยจะขาดทุน อย่างที่บอกแล้วนะ อืม ถ้าคนขาดประเทศขาดทุน แล้วประเทศก็จะไม่มีกำไรอีก หมายความว่าทุนทางสังคมที่ขาดศีลขาดธรรมที่มันเป็นทุนทางจิตใจนี่แหละ ครับ แล้วทีนี้สื่อพวกนี้ออกไปคนเด็กทั่วๆไปเขาก็จะเห็นว่าคนนั้นโกงคนนี้ทุจริตนี่คือทุนทางสังคมมันน้อย อืม แต่ถ้าในขณะเดียวกันดีทีวีเสนอสื่อว่าอันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี นี่มันเป็นทุนทางสังคม ครับผม แล้วคนก็อยากได้อยากจะทำตามแนว ดู นี้ เอาเลือกเอาเหมือนกับห้างสรรพสินค้า ครับ ไปดูเอาเขาโชว์ไว้อยู่แล้วบนแท่น ที่เขาทำไว้นั่นน่ะ ครับ บนชั้นวางเนี่ย ในส่วนเนี้ยก็สามารถทำงานตรงนี้มาได้ก็จะเห็นว่ามันทุนทางสังคมเนี่ยมันมีอยู่ แล้วก็กำลังจะเผ็ดดอกออกผลถ้าหากว่า ต่อไป การกิจการของประเทศไทย หมายความว่ารัฐธรรมนูญสมบูรณ์เต็มที่ ครับ งานพวกนี้ก็จะกระจายออกไปสู่สังคมวงกว้าง ครับ แล้วก็จะเป็นสื่อที่มีคุณภาพโดยเฉพาะสื่อดีทีวีของเราเนี่ย ครับ ที่เป็นการงานของคณะสงฆ์โดยรวมทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ยออกไปสู่สังคมโลกได้ ครับ ถ้าหากว่าตอนนั้นสื่อแบบเนี้ยมันมีขึ้นเยอะๆ ก็จะเป็นทุนทางสังคมจะช่วยกระตุ้น เพราะฉะนั้นมันเป็นของใหม่ ครับ ที่เราคือเรารู้จักแต่ว่าทางโลกเขาท ครับ ำแต่ว่าทางพระเราเนี่ยมันเป็นของใหม่ของทางชาวพุทธเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรักษาเราจะดูแลร่วมกันไปยังไง ต้องอาศัยสาธุชนที่มีความรู้ความเข้าใจสำหรับคนยุคใหม่คนปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะแล้วสถานีวิทยุเนี่ยก็เป็นกระบอกสื่อกระบอกเสียงอย่างดีนะฮะ ครับ ในชุมชนในจังหวัดในที่ต่างๆที่กระจายกันอยู่เนี่ยอย่าให้หมด อย่าให้ถูกปิดไปหมดไปให้รักษาไว้ที่มีอยู่ก็ให้มีไว้รักษาไว้ แล้วก็งานกิจกรรมถือว่าเป็นหลักเลยดีกว่า ว่าถ้าด้านการเผยแผ่เนี่ยมองมาที่วิทยุและโทรทัศน์ของคณะสงฆ์เนี่ยว่าตอนเนี้ยท่านทำเรื่องราวเหล่านี้เป็นหลัก
ราะฉะนั้นถ้าเกิดยังมีอยู่ยังสนับสนุนท่านเหล่านี้ยังทำงานอยู่ภาพรวมของพระพุทธศาสนาเนี่ยงานด้านการเผยแผ่เนี่ยนะฮะ ครับ ย่อมประจักษ์ชัดต่อสายตาชาวโลก มุมดีๆ ข่าวดีๆ จะได้นำเสนอออกตรงนี้ ทั้งปกป้องดูแลพระพุทธศาสนาของเราด้วย ครับ อันนี้คือสิ่งดีๆที่ฝากท่านสาธุชนแหมวันนี้มาถึง เวลาช่วงท้ายของรายการแล้วละครับอาจารย์ครับฝากข่าวการงานบุญนอกจากของวัดป่าจริยธรรม ซึ่งเราจะขึ้นด้านล่างนี้นะสามารถทำบุญโดยผ่านช่องทางถ้าอยู่ไกลๆก็โอนมาทางบัญชีธนาคารก็ได้ครับอาจารย์ ครับ ธนาคารกรุงไทยสาขาเลย กรุงไทยสาขาเลยเลขที่บัญชี 403-038-6091 ชื่อบัญชีวัดป่าจริยธรรม แล้วก็โทรมาที่ 083-327-5700 หรือส่งข้อความเมสเสจมาก็ได้ หรือ 0864506115 นี่เป็นช่องทางที่เราจะร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดป่าจริยธรรม ซึ่งเราจะร่วมด้วยช่วยกันจะทำสถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นความเข้มแข็งงานพระพุทธศาสนาร่วมกันตรงนี้ครับพระอาจารย์ พระอาจารย์นิมนต์ได้ให้ข้อคิดมุมมองและฝากธรรมะในช่วงท้ายกับพุทธศาสนิกชนที่ชมอยู่ทางบ้านหน่อยครับ ก็บอกท่านสาธุชนที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังที่สื่อโทรทัศน์ แล้วก็ที่ท่านชมอยู่ทางสถานีวิทยุก็ตามนะก็อยากจะบอกว่าวิธีสร้างคนถ้าสภาพจิตใจคุณธรรมมันดี ถึงจะเป็นคนจนก็อยู่ความเป็นสุขนะแต่ถ้าคนจิตใจไม่ดีถึงจะมีก็มีทรัพย์แต่ก็มีความทุกข์เราจะเห็นว่านักธุรกิจบางคนผูกคอตาย แต่คนจนที่เขาจนเนี่ยเขายังไม่เห็นผูกคอตาย ยังไม่ได้ฆ่าตัวตายนะเพราะฉะนั้นฝากท่านทั้งหลายว่าการที่วัดหนึ่งจะสร้างวัดขึ้นมาเพื่อให้เป็นเบ้าหลอมของชุมชนของสังคมโดยรวมและโดยเฉพาะการออกสื่อให้ท่านได้ชมมีผลงานดีๆนี้ก็เพราะในชุมชนเล็กๆชุมชนหนึ่งแล้วก็ทำร่วมกันมีหมู่คณะที่ทำงานร่วมกันแล้วท่านทั้งหลายเห็นผลงานอันเนี้ยหลายคนที่ฟังแล้วก็ชมดีๆทีวีแล้วก็ชื่นชอบผลงานแล้วมีส่วนร่วมกับทางรายการเนี่ยนั่นคือส่วนหนึ่งที่ท่านได้จันลงสร้างสังคมและทำให้สังคมเนี่ยได้รับประโยชน์สุขโดยทั่วกันเพราะตาได้ดูหูได้ฟังสิ่งที่ดีๆอย่างที่พระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่าการได้เห็นสิ่งที่ดีท่านบอกว่าสมนานันจะทัศนังการได้เห็นสิ่งที่สงบหรือผู้ที่มีความสงบในนั้นจะเกิดประโยชน์เป็นมงคลเป็นความเจริญอันสูงสุดของจิตใจและโดยเฉพาะถ้ามองถึงว่าสภาพอนาคตที่เราจะไปสุขคติเนี่ยสุขคติตอนนี้ก็คือสังคมที่เราเป็นอยู่เนี่ยจะมีความสุขเมื่อสังคมเป็นสุขเนี่ยถามว่าสภาพจิตใจเป็นยังไงตอนนั้นแหละเมื่อใจเป็นสุขแล้วการที่ท่านจะไปสู่สุคติอันนั้นเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวหลายคนจะอ้อนวอนว่าขอให้ข้าพเจ้าได้ไปสู่สุคติแต่ถ้าความดีตรงเนี้ยยังไม่ได้ทำก็จะไม่มีโอกาสได้ไปเพราะฉะนั้นฝากข้อคิดความเห็นทั้งหลายทั้งปวงไว้กับท่านผู้ชมในรายการนี้เพื่อให้ท่านได้เกิดการพิจารณาหากว่าท่านอยากจะร่วมบุญด้วยก็ขอเชิญในตรงนี้แล้วก็รายการนี้จะนำสิ่งดีๆสู่ท่านสาธุชนก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญโดยทั่วกันขออนุโมทนาเจริญพรสาธุขอบคุณครับ